สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังเรื่อง The World Ends นะครับหลายคนคงกังวลเรื่องนี้นะฮะคือว่าตัวเลข 36% นี้เป็นตัวเลขที่ทุกคนกำลังกังวลนะครับแล้วก็คิดว่า The World Ends มันหมายถึงเรื่องนี้หรือเปล่านะครับเรื่องของสภาวะต่างๆในโลกตอนนี้มันเป็นเรื่องที่มีแต่ความไม่แน่นอนมีแต่ความสับสนอุลหม่านนะครับแล้วทุกคนก็มีความวิตกกังวลมากมายเกี่ยวกับโลกใบนี้ว่ามันจะถึงจุดที่โลกนี้มันจะสิ้นสุดหรือเปล่านะครับในวงการออกแบบเองก็เหมือนกันนะครับก็เป็นวงการที่มีความเคลื่อนไหวตลอดเวลาในปัจจุบันเองเนี่ยตัวผมเองนะครับก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของแนวคิดต่างๆในการออกแบบวงการการออกแบบทั่วโลกกำลังตั้งคำถามกับเรื่องของว่าเราจะไปที่ไหนต่อนะครับคำถามนี้มันถูกเริ่มต้นถามจากความกลัวนะครับในความเป็นจริงเนี่ยเราตั้งคำถามว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังเจออยู่เนี่ยอะไรมันจริงกันแน่อะไรคือความจริงอะไรคือความไม่จริงเรามีคำถามในบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ตั้งว่ามันจริงหรือมันไม่จริงดูเหมือนว่ามันจะมีคำตอบอยู่แค่หนึ่งเดียวนะฮะคือถ้ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นคืออันนี้จริงหรืออันนี้ไม่จริงคำถามคืออะไรคือความจริงกันแน่นะครับผมอยากให้ดูไดอะแกรมนี้นะครับอันนี้คือรูปกลวยนะฮะหลายคนคงรู้จักรูปกลวยอยู่แล้วนะครับถ้าเราตัดรูปกลวยออกมาในสัดส่วนต่างๆกันเช่นสมมติเราตัดลงมาในทางตั้งนะครับรูปตัดแบบนี้เราก็จะได้รูปสามเหลี่ยมนะครับถ้าเราตัดอีกทางหนึ่งนะฮะทางขวางเราก็จะได้รูปตัดที่เป็นวงกลมนะครับถ้าเราตัดอีกทางหนึ่งนะฮะเอียงๆเราจะได้วงรีนะครับหรือถ้าเราตัดอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะก็จะเป็นรูปพาราโบลิกนะครับก็ตัดแบบนี้ก็เป็นรูปพาราโบลิกคำถามก็คือว่าอะไรมันจริงครับคืออะไรคือรูปตัดที่เราเรียกว่าจริงสำหรับรูปกลวยรูปนี้นะคำตอบที่เราอาจจะคิดได้นะฮะก็คือมันก็จริงทุกอันแหละครับเพราะฉะนั้นความจริงเนี่ยในโลกของความจริงเนี่ยอันนี้เราแค่รูปกลวยนะฮะเราไม่ได้พูดถึงสถานการณ์ในโลกสถานการณ์เรื่องเศรษฐกิจสถานการณ์การเมืองสถานการณ์อะไรต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเรามักจะมีข้อสรุปเพียงหนึ่งเดียวเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเท็จดีชั่วถูกผิดนะครับทั้งที่ความจริงในโลกนี้มันเหมือนรูปกลวยรูปนี้ครับเราตัดไปแบบไหนมันก็เห็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่ามันจริงเนี่ยมันอาจจะจริงอยู่แค่วิธีที่เรามองเห็นวิธีที่เราเลือกมองหรือวิธีที่มันปรากฏกับเราตัวอย่างหนึ่งที่ผมยกตัวอย่างบ่อยมากนะครับในวงการออกแบบอันนี้คือรูปทุกคนเห็นนะฮะนี่คือรูปเก้าอี้คงไม่มีใครคิดว่ามันเป็นอย่างอื่นนอกจากเก้าอี้เพราะว่าเราคุ้นเคยกับมันดีนี่คือความหมายที่มันให้ก็คือว่าสิ่งที่เราเห็นเมื่อมันสอดคล้องกับความหมายที่เราให้เราก็คิดว่าถ้าเราบอกว่าอันนี้เก้าอี้ทุกคนก็บอกใช่ถูกจริงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรูปนี้ล่ะครับคำถามคือว่าหลายคนที่ไม่ได้เรียนทางด้านการออกแบบมานะฮะก็คงว่าสงสัยว่ารูปนี้คืออะไรนะครับลองเดานะฮะว่ารูปนี้คืออะไรดูแล้วเหมือนเป็นก้อนเหล็กก้อนหนึ่งนะฮะที่ถูกทุบจนบุบบี้นะครับรูปนี้จริงๆแล้วมันเป็นเก้าอี้ของรอนอารัตนะฮะอันนี้ประมูลขายในเว็บไซต์ของซอทเบบี้เนี่ยราคาประมาณ 45,000 ปอนด์นี่หลายปีแล้วนะฮะปัจจุบันนี้อาจจะราคาสูงไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับรอนอารัตทำออกแบบเก้าอี้ตรงนี้โดยการทำก้อนเหล็กขึ้นมานะฮะทำเป็นรูปทรงเก้าอี้แล้วก็เอาค้อนทุบฮะเพราะฉะนั้นไอ้เก้าอี้ตัวนี้มันมีอยู่ตัวเดียวในโลกครับแล้วก็กลายเป็นกึ่งเฟอร์นิเจอร์กึ่งงานศิลปะนะครับไม่ใช่งานออกแบบประเด็นนั้นคือว่าถ้าเราบอกว่าอันนี้คือเก้าอี้ตอนแรกมีใครจะเชื่อไหมเพราะฉะนั้นผมบอกว่าสิ่งที่เราสัมพันธ์นะครับกับสิ่งที่เราเรียกว่าจริงเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราให้ความหมายมันสอดคล้องหรือเปล่าถ้าเราบอกว่าผมบอกตอนแรกว่าอันนี้คือเก้าอี้หลายคนคุณจะบอกว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกไม่เชื่อมันไม่ใช่เก้าอี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดว่ามันจริงในวิธีที่มันปรากฏกับเราจริงในวิธีที่เราให้ความหมายกับมันแค่นั้นเองเลยนะครับผมอยากให้ดูปรากฏการณ์อันนึงนะฮะผมเรียกว่าอะมิกดาลาไฮแจ็คจริงๆผมไม่ได้เรียกนะฮะมีคนอื่นเขาไล่ฟังนะครับว่าปรากฏการณ์ที่เราอยากจะทำความเข้าใจกับมันในเรื่องของความกลัวหลายครั้งเนี่ยเวลาที่นักออกแบบหรือนักสร้างสรรค์ต่างๆนะครับสถาปนิกเนี่ยจะเริ่มทำงานจะเริ่มออกแบบนะครับ
หรือกำลังจะเผชิญหน้ากับความยากลำบากเนี่ยในการสร้างเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่เกิดขึ้นกับเราคือความกลัวถามว่าความกลัวเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับปรากฏการณ์นี้เราเรียกว่าอะมิกดาลาไฮแจ็คนะฮะถ้าผมจะให้ดูว่าการทำงานของสมองอะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีสมองส่วนหน้าเนี่ยที่เรียกว่าคอร์เท็กซ์เนี่ยเป็นตัวที่ประมวลผลนะฮะแต่มันจะมีต่อมอันหนึ่งที่ชื่ออะมิกดาลาฮะไอ้ต่อมอันนี้ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสมองด้วยซ้ำเป็นแค่ต่อมอันหนึ่งนะครับซึ่งต่อมอะมิกดาลาเนี่ยมีหน้าที่ที่เรียกว่าตัดสัญญาณนะครับสัญญาณที่มาถึงเรานะฮะถ้าสมมติว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราหรือเรากำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เรากลัวเช่นเราไปเจอหมีตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะฮะอะมิกดาลาเนี่ยจะตัดสัญญาณอันเนี้ยจากสมองเนี่ยไปที่อะมิกดาลานะครับแล้วก็ทำให้เรามีแอคชั่น3อย่างด้วยกันก็คือ flight fight หรือ freeze frozen นะครับก็คือหนีสู้หรือแกล้งตายนะมี3อย่างทำไมอะมิกดาลาถึงทำงานอย่างนั้นนะครับอันนี้อะมิกดาลาเนี่ยเป็นต่อมที่จะติดมาตอนเรายังเป็นสัตว์อยู่นะฮะก็คือว่าทำให้เราสามารถเผชิญหน้ากับสิ่งที่เป็นการเผชิญหน้าที่เป็นสิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่เป็นอันตรายกับเราเนี่ยโดยที่สมองไม่ต้องทำงานก็คือทำให้เราสามารถตัดสินใจได้ทันทีแล้วก็เอาตัวรอดเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกถ้าเราเจอหมีในป่าเราก็จะตัดสินใจ3อย่างก็คือสู้มันหนีไปหรือแกล้งตายมี3อย่างนั่นเองครับผมก็เลยอยากให้เรามีประสบการณ์ว่าเวลาที่เราเจอกับสิ่งที่เราคิดว่าเป็นเทรดหรือเป็นสิ่งที่ทำให้เรากลัวเนี่ยในชีวิตเราเนี่ยถ้าเรามี reaction นะฮะเรามีการตอบสนอง3อย่างนี้ก็คือต่อต้านสู้ต่อต้านหนีหรือบางทีแกล้งตายทำเป็นไม่รู้เรื่องเนี่ยให้สันนิษฐานว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากการประมวลผลของสมองแต่มันเกิดจากการที่ต่อมที่ชื่ออะมิกดาลาเนี่ยมันตัดสัญญาณสมองไปเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเจอกับสิ่งที่คุณคิดว่ายากลำบากหรือน่ากลัวหรืออันตรายเนี่ยแล้วคุณหนีมันหรือคุณต่อต้านมันหรือว่าคุณแกล้งตายถ้าคุณเจอ3อย่างนี้สมองคุณยังไม่ได้ทำงานเลยนะฮะสิ่งที่ทำงานก็คืออะมิกดาลาซึ่งเป็นต่อมในสมองแล้วก็ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของสมองด้วยแล้วก็เป็นต่อมที่มันติดมาตอนคุณเป็นสัตว์เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ได้ใช้ความเป็นมนุษย์ในการแก้ปัญหานะครับสิ่งที่นักผมไม่เรียกอะไรนูโรไซน์นะฮะเขาบอกก็คือว่าถ้าวิธีที่เราจะให้ต่อมเนี้ยมันไม่ถูกทำงานคือสมองมันย้อนกลับไปที่คอร์เท็กซ์ใหม่คือการถามว่า what is possible คำว่า what is possible เนี่ยจะทำให้สัญญาณที่เคยถูกตัดไปที่อะมิกดาลาเนี่ยกลับไปที่คอร์เท็กซ์แล้วคอร์เท็กซ์ก็จะถามคำถามว่าอะไรคือหาคำตอบของคำถามที่ว่า what is possible เนี่ยก็จะถามว่า possibility คืออะไรบ้างเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเผชิญหน้ากับสิ่งที่เราคิดว่าเรากลัวหรือเราไม่กล้าในการสร้างสรรค์นะฮะให้ถามเสมอว่า what is possible มีอะไรบ้างที่เป็นไปได้เวลาที่เราถามปุ๊บสัญญาณมันจะถูกรีเลย์กลับนะฮะจากอะมิกดาลานี่กลับไปที่คอร์เท็กซ์สมองก็ทำงานด้วยคำพูดครับนะฮะ language เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้สมองทำงานเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ cortex ทำงานจงถามคำถาม what is possible มีอะไรบ้างที่เป็นไปได้แล้วเราก็จะสามารถกลับไปเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งคือแทนที่อะมิกดาลาจะทำงานสมองเราจะได้ทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันนะฮะเวลาที่เราเจอสถานการณ์ต่างๆที่เราคิดว่ามันไม่มีทางออกเราคิดว่าอันนี้เป็นทางตันอันนี้มันต้องตายแน่ๆอันนี้มันไม่รอดสิ่งหนึ่งที่เราทำคือการ altering context นะฮะก็คือเหมือนกับการพลิกบริบทผมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราอยู่ในสถานการณ์หนึ่งนะครับแล้วเราพยายามจะหาทางออกจากกล่องใบนี้นะครับเราเดินไปข้างหน้าไม่มีทางไปซ้ายไม่มีบนไม่มีทางไปล่างไม่มีทางไปซ้ายขวาดูเหมือนมันจะตันไปหมดนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเคยเจอสถานการณ์นี้ในชีวิตนะฮะก็คือว่าดูเหมือนมันจะไม่มีทางออกแล้วดูเหมือนมันจะเป็นไปไม่ได้แล้วฉันต้องตายแน่ๆมันต้องไม่มีทางเลือกแน่ๆนะครับสิ่งที่เราจะทำนะฮะก็คือการ altering the context หรือการพลิกบริบทนะครับผมยกตัวอย่างว่าถ้าเราเจอสถานการณ์แบบนี้จริงๆมันง่ายมากในการหาทางออกนะครับก็คือเราพลิกบริบทฮะเรามองทุกอย่างหรือสถานการณ์จากอีกมุมมองหนึ่งในมุมที่เราไม่เคยทำเราไม่เคยมองเราไม่เคยมองเห็น altering context เป็น definition นะครับเป็น distinction ที่ powerful มากในการหาทางออกให้กับชีวิตสถานการณ์ที่ตีบตันวันนี้นะฮะหลายคนคิดว่าเศรษฐกิจมันแย่สถานการณ์การเมืองไม่แน่นอนสิ่งที่ทำนะฮะคือไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นทางตันฮะเราไม่เคยพูดว่าทางตันเลยเราสามารถพลิกบริบทได้
มีทางออกเสมอในทุกๆสถานการณ์นะครับผมอยากให้ดูวิดีโอวันนี้นะครับเรากำลังจะดูวิดีโอของระบบสุริยะจักรวาลนะครับหลายคนที่ตอนเด็กๆเคยเรียนเนี่ยก็จะเห็นว่าระบบสุริยะจักรวาลหน้าตาเป็นยังไงก็จะเห็นดวงอาทิตย์นะฮะแล้วก็มีดาวนพเคราะห์นะครับโคจรรอบๆดวงอาทิตย์เป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกคนก็จะมีจินตนาการว่าระบบสุริยะเป็นแบบนี้แต่ในความจริงมันไม่ใช่นะฮะเพราะว่าระบบสุริยะเราเนี่ยเคลื่อนที่ไปในอวกาศเนี่ย70,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วหน้าตาของระบบสุริยะมันควรจะเป็นแบบนี้ครับคือมันจะเป็นการโคจรเป็นรูปเกลียวนะฮะในความเป็นจริงที่เราคิดว่ามันจริงอย่างระบบสุริยะเนี่ยเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้หรอกนะฮะบริบทของการที่ดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนแต่จริงๆแล้วเนี่ยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆครับเวลาที่มีประสบการณ์ใหม่ว่าบริบทที่เราคิดว่ามันตายตัวเนี่ยมันพลิกไปเนี่ยเราจะเริ่มตื่นนะฮะเราจะเริ่มตื่นเราจะเริ่มเห็นโอกาสเราจะเริ่มเห็นความเป็นไปได้ใหม่ๆตลอดเวลานี่คือหัวใจของคนที่เป็นครีเอเตอร์ครับผมจะลองคลิกบริบทอันหนึ่งนะฮะคือเราจะพูดเรื่องของ global population นะครับคือประชากรในโลกทั้งหมดนะครับเรามักจะคิดว่าประชากรในโลกเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับเพราะคนส่วนใหญ่นี้นะครับผมเองเกิดในยุคเบบี้บูมเมอร์นะครับและหลายคนในห้องนี้ก็ยังเป็นคนที่เกิดอยู่ในช่วงที่อัตราการเพิ่มของประชากรเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างสูงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราจะคิดว่า population density เนี่ยนะครับหรือว่าจำนวนประชากรเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ในความเป็นจริงแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับจริงๆแล้วตั้งแต่ปี1968เป็นต้นมาผมเกิดมาได้ 2-3 ปีนะฮะอัตราการเพิ่มขึ้นของประชากรนี่สูงที่สุดคือ 2.1% แต่หลังจากนั้นมาแล้วมันตกนะครับก็แปลว่า growth rate เนี่ยมันตกลงนะแม้ว่าจำนวนประชากรจะเพิ่มขึ้นในกราฟสีเขียวนะฮะคือในปีประมาณแถวๆนี้มันอาจจะประมาณ 7.7 ล้านคนนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสังเกตกราฟด้านบนนะฮะมันจะเรียกว่าเริ่มเป็นสุดของเคอร์ฟแล้วที่ปีประมาณ 2,100 แปลว่าจำนวนประชากรของโลกยังไงก็จะมีแนวโน้มที่ลดลงนะฮะตอนนี้ growth rate มันตกแล้วครับนะฮะถ้าเรามาดูช่วงประมาณปี 2000 ที่เราอยู่ประมาณนี้อาจจะเหลือประมาณ 1% กว่าๆนั่นคือ growth rate เพราะฉะนั้นผมเคยพูดเรื่องนี้กับคนที่ออกมาโวยวายนะครับผมจำได้เป็นกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยออกมาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้ว world population ประชากรของไทยกำลังลดลงเป็นปัญหาที่ต้องกลัวมากต้องแก้มันไม่ต้องแตกตื่นนะครับเพราะนี่คือบริบทของโลกที่มันเป็นทั้งโลกฮะจำนวนประชากรมันกำลังลดลงทั้งโลกเพราะฉะนั้นไม่ต้องตื่นเต้นนะฮะอันนี้คือจำนวนประชากรที่เขาพยากรณ์ไว้สำหรับประเทศไทยนะครับจะสังเกตว่า growth rate เราจะเริ่มลดตอนปี 2030 การที่ว่าประชากรมันลดลงปี 2030 นี่แปลว่าอัตราการเพิ่มขึ้นมันจะลดลงนะฮะก็แปลว่าจำนวนประชากรของประเทศจะลดลงอันนี้เป็น global phenomenon นะครับคือเป็นปรากฏการณ์ของโลกไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องไปทำแคมเปญเพิ่มจำนวนพลเมืองไร้สาระมากสิ่งที่เราต้องทำคือเราจะต้องรับมือกับบริบทที่มันกำลังเปลี่ยนไปถามว่าเราจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจยังไงคนที่กลัวเรื่องนี้ที่สุดก็คือนักธุรกิจฮะเพราะว่านักธุรกิจค้าขายกับจำนวนพลเมืองจำนวน population คนมากขายของได้มากรวยมากถามว่าถ้าประชากรลดลงใครแพนิคที่สุดนักธุรกิจแพนิคที่สุดเพราะเขาแปลว่าเขากำลังขายของได้น้อยลงนะฮะจำนวนคนที่ซื้อน้อยลงแปลว่าเขาต้องขายแพงขึ้นหรือเขาจะทำอย่างไรในสถานการณ์อย่างนั้นเพราะฉะนั้นการที่ประชากรของโลกลดลงเนี่ยเป็นเรื่องที่มันเรียกว่า inevitable นะฮะคือมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้มันกำลังเกิดขึ้นมันเลยเกิดสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่า temporary monopoly นะครับสมัยคนอย่างผมเนี่ยนะยุคผมเนี่ยเราจะคุ้นเคยคำว่า monopoly เราเชื่อว่าเศรษฐกิจจะดีที่สุดก็คือเป็น monopoly คำว่า monopoly หมายความว่ายังไงเช่นฉันขายน้ำมันคนเดียวฉันขายข้าวคนเดียวฉันขายผ้าไหมคนเดียวฉันขายของอยู่คนเดียวแปลว่าเรา dominate ตลาดอันนั้นคือ monopoly นะครับทุกคนในยุคสมัยของผมเนี่ยเรามองเห็นการทำธุรกิจเนี่ยในฝันเลยคือ monopoly คือทำอย่างไรก็ได้กำจัดคู่แข่งให้หมดให้เรามีอยู่คนเดียวแล้วเราจะรวยนะฮะในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราพูดกันมากเรื่องของ temporary monopoly มันเป็นเรื่องของการที่เรามีสภาวะผูกขาดแบบชั่วคราวฮะธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยไม่ได้สนใจอีกต่อไปว่าจะเป็น monopoly ฉันจะทำอยู่คนเดียวฉันจะเป็นอยู่คนเดียวหรือเปล่า
เขาสนใจที่จะผูกขาดตลาดนั้นอยู่เพียงชั่วคราวที่เรียกว่า temporary monopoly สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรฮะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าธุรกิจทั่วโลกนะครับไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ยก็จะมีสภาวะที่ขึ้นลงนะก็คือจะไปแตะที่ monopoly เนี่ยอยู่จุดหนึ่งแล้วก็ตกมาสิ่งที่เขาต้องทำคือเขาต้องขึ้นไปแตะใหม่ครับคือไปสร้างสภาวะได้เป็น monopoly ใหม่แล้วกราฟเนี่ยมันจะขึ้นลงไปเรื่อยซ้อนไปเรื่อยๆนะครับจุดที่มันเป็นจุดสูงสุดของ temporary monopoly นี่คือ wealth นะฮะนี่คือความมั่งคั่งทุกคนพยายามไปที่จุดนี้หมดถามว่าไปได้ยังไงสิ่งเดียวที่พาไปที่ตรงนี้ได้ก็คือ creativity ก็คือการสร้างสรรค์นะครับทำไมฮะเพราะว่าคุณต้องคิด product ใหม่ต้องคิด service ใหม่คุณจะต้องสร้างสิ่งใหม่ตลอดเวลาเพื่อให้ขึ้นไปในภาวะ temporary monopoly เพราะฉะนั้นจากจุดนี้ไปนะครับการสร้างสรรค์ไม่ใช่ option นะฮะคุณไม่สามารถทำธุรกิจแบบฉันทำไปแล้วกะว่าจะเป็น monopoly แบบขายน้ำมันขายสินแร่แบบเก่าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะฮะทรัพยากรในโลกกำลังลดลงประชากรในโลกกำลังลดลงสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือสร้างสภาวะที่เรียกว่า temporary monopoly แล้วธุรกิจของคุณจะต้องถูกสร้างจากตรงนั้นสิ่งเดียวที่เป็นหัวใจของ temporary monopoly คือ creativity นะครับคือการสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นการที่เรามาอยู่กันตรงนี้วันนี้เนี่ยหัวใจหนึ่งก็คือว่าเราต้องการให้ธุรกิจของไทยเนี่ยเดินหน้าไปได้ด้วยการสร้างสรรค์นะครับคำถามที่เราถามบ่อยนะครับเวลาที่ผมเป็นสถาปนิกแล้วก็มีคนมาถามว่าคิดอะไรไม่ออกเลยครับคุณดวงฤทธิ์ทำยังไงดีผมจะทำยังไงดีกับธุรกิจของผมทำยังไงดีกับการออกแบบของผมดีไซน์ของผมทำยังไงผมจะหาดีไซน์ใหม่ๆได้ผมจะต้องมีแรงบันดาลใจยังไงนะครับผมบอกว่าจริงๆแล้วมันมีประโยคเดียวที่ผมแนะนำให้ถามตัวเองนะครับก็คือว่า what is possible within the context มีอะไรเป็นไปได้บ้างในบริบทที่เราอาศัยอยู่คำถามนี้คำถามเดียวนะฮะจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยปรากฏขึ้นตรงหน้ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมจะให้ดูไดอะแกรมนี้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีบริบทนะฮะเราเริ่มโอบกรอบบริบทสักอันหนึ่งนะครับผมถามว่าถ้าเราโอบกรอบบริบทไปจำนวนหนึ่งก็ถามว่าอันเนี้ยจะเป็นรูปอะไรนะครับตอนนี้หลายคนคงบอกว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเหมือนดูจุด3อันเนี้ยมันจะเป็นสามเหลี่ยมแต่พอผมเราโอบกรอบบริบทมากขึ้นคุณก็จะบอกว่าเอ้ยหรือมันอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมได้ไม่เท่านะครับหรือผมเพิ่มบริบทเข้าไปอาจจะเป็นห้าเหลี่ยมสังเกตไหมครับว่าการที่เราเพิ่มบริบทและเราโอบกรอบบริบทมากขึ้นไปเรื่อยเนี่ยแปลว่าเราจะเริ่มมองเห็นคำตอบหรือ possibility ที่แตกต่างออกไปเมื่อเราโอบกรอบบริบทที่อยู่รอบตัวเราจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเราจะเริ่มมองเห็นภาพว่าจริงๆแล้วไอ้สิ่งนี้มันเป็นวงกลมสิ่งนี้เรียกว่า intuition นะครับก็คือว่าผมไม่แน่ใจภาษาไทยแปลว่าอะไรนะฮะแต่ intuition เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของนักออกแบบเป็นสิ่งสำคัญของที่สุดของคนที่อยู่ในวงการสร้างสรรค์คือเรามักจะเห็นภาพอะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นแต่เราบอกไม่ได้ฮะว่ามันมาได้ยังไงสิ่งที่เราอธิบายคือว่ามันมาได้ตอนที่คุณโอบกอดบริบทจนครบถ้วนแล้วจริงๆมากที่สุดที่เป็นไปได้มันจะเกิด intuition แล้วเราต้องเชื่อใน intuition ผมใช้เวลาหลายปีมากนะครับในการอธิบายว่า intuition มันคืออะไรนะครับผมเพิ่งอธิบายได้เมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วนี่เองนะฮะผมรีเลทมันเข้ากับสิ่งที่จาก quantum theory นะฮะที่เราพูดถึงเรื่องของ possible path หรือ path of the least action ใน quantum theory นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ไดอะแกรมให้ดูนะครับใน quantum theory เราเชื่อว่าการเดินทางของอนุภาคจริงๆแล้วจากจุดที่1ไปที่จุดที่2เนี่ยมันไม่ได้เดินทางแค่เส้นตรงที่เราเห็นนะฮะแต่มันไปในทุกทิศทางที่เป็นไปได้นี่คือแนวคิดของควอนตัมนะควอนตัมพูดถึงว่าการเดินทางของอนุภาคเนี่ยเป็นไปได้ possible path ไปทุกทางไปทุกอย่างนะครับมันมีการทดลองหลายอันนะฮะแล้วก็คำว่า path of the least action เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ถ้าเดินทางไปเนี่ยนะฮะแล้วก็เราทำเขาเรียกว่า phasing นะฮะดูว่า phasing ของการเดินทางเนี่ยมันไปจบที่เฟสไหนอันนี้คือเฟสของมันนะฮะเราก็จะเห็นว่าเส้นทางต่างๆเนี่ยก็มีเฟสต่างกันเวลาที่เราดูแล้วเฟสที่เรามารวมกันนะฮะถ้ามันหักล้างกันเนี่ยแอคชั่นมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอธิบายยากนะผมมีเวลาอยู่แค่ไม่กี่นาทีมันอาจจะใช้เวลารวบรัดนิดนึงนะฮะแต่ผมว่าวิดีโอนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเราพยายามจะหา path of the least action นะครับเราดูไดอะแกรมนี้นะครับถ้าเส้นทางมันเป็นประมาณนี้จะเห็นว่าพอมันเฟสเอามาแล้วนี้แอคชั่นเนี่ย
มันค่อนข้างลูกศรมันยาวกว่านะครับอันนี้ก็คือเราเรียกว่า path of the least action นะมันเกี่ยวข้องกับเฟสของการเคลื่อนที่ในความคิดของไอ้ควอนตัมแมคานิกเนี่ยนะฮะมันทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะการที่เราเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งมันไม่ได้เคยเกิดขึ้นตรงไปตรงมาแต่มันเกิดขึ้นจากการที่เรามองเห็นเช่นนั้นเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่า path of the least action นะครับอันนี้เป็นการทดลองนะฮะในการที่ฉายแสงลงไปในน้ำนะจากอากาศลงไปในน้ำจริงๆแล้วมันเดินทางไปทุกอันนะฮะแต่เราเห็นอันเดียวนะครับเพราะมันเป็น path of the least action ในความคิดนี่เองนะครับมันคือที่มาของ intuition นะครับการทำงานของเราของดีไซเนอร์นะครับในการมองจากจุด A ไปจุด B เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามองเห็นทางที่มันจะไปได้เนี่ยครับไม่ได้เป็นเส้นตรงแต่มันถูกขับเคลื่อนหรือถูกบังคับด้วยบริบทเป็นตัวกำหนดว่าทางที่เราเดินหรือผ่านของความคิดเนี่ยมันจะไปอย่างไรนะครับบางครั้งเนี่ยพอเรามีบริบทหรือเราโอบกอบบริบทหลายอันหรือมากกว่าหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดเส้นทางมากกว่าหนึ่งเหมือนกันนะฮะแล้วเวลาที่เส้นทาง2อันนี้มันเฟสเอาท์กันนะครับเขาใช้คำว่าเฟสเอาท์ก็คือเกิด path of the least action เนี่ยมันก็จะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า intuition ก็คือว่าเส้นทางที่มันเป็นไปได้เพราะฉะนั้นการทำงานของสมองของเราเนี่ยเป็นแบบนี้ฮะดีไซเนอร์ทุกคนเวลาเราโอบกอบบริบทหลายอย่างเนี่ยมันก็จะเกิด possible path เนี่ยมากมายเหลือเกินแต่เวลาที่ possible path เนี่ยมัน phase out กันเนี่ยมันก็จะเกิดเส้นทางหนึ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ไม่สุดนะฮะก็คือ path of the least action ซึ่งอันนี้คือ intuition นะครับอันนี้ก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าจริงๆแล้วการทำงาน intuition เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของที่เราคิดไปเองไม่ได้เป็นเรื่องจินตนาการแต่มันเกิดขึ้นจากวิธีที่ของสมองที่ทำงานแบบควอนตัมนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของควอนตัมคอมพิวติ้งนะฮะว่าทำไมควอนตัมคอมพิวติ้งถึงทำงานได้มีประสิทธิภาพเพราะมันประมวลผลทุกอย่างพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันและมองเห็น possible path พร้อมๆกันคำถามคือว่าแล้ว AI จะมาแทนดีไซเนอร์ได้ไหมผมบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้จนกว่ามันจะสามารถประมวลผลแบบควอนตัมได้เมื่อนั้นผมว่าไม่แน่นะครับที่ผ่านมานะครับในระยะประมาณปีหรือ2 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านอุตสาหกรรมออกแบบเนี่ยเราทำงานหลายเรื่องนะครับโครงการที่เราทำไปแล้วก็คือเรื่องฟรอนต์นะครับเราคัดเลือกนะฮะอนุกรรมการทุกท่านเนี่ยเขาคัดเลือกคนที่เราเรียกว่าเราเชื่อว่าเป็นคนที่เป็นแนวหน้าของเมืองไทยแต่ว่าไม่ใช่คนที่ทำอยู่แล้วเดิมนะเป็นคนใหม่นะครับเราเลือกฟรอนต์100 คนเนี่ยไปแสดงงานที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมาเราพาไปแสดงงานที่มิลานนะครับเราคัดเลือกจำนวนหนึ่งไปแสดงงานที่มิลานนะครับในงานซาโลเน่ที่มิลานนะครับแล้วก็ต่อมาแล้วก็เลือกคนเหล่านั้นเนี่ยนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปแสดงงานที่เซี่ยงไฮ้นะครับในงานดีไซน์เซี่ยงไฮ้2025สิ่งเหล่านี้นะครับก็เป็นการทำงานจากที่ปีที่แล้วเรามาคุยกันก็คือว่าเราสร้างการปรากฏใหม่ของวงการออกแบบไทยของคนไทยนะครับเราทำให้เห็นว่าสิ่งที่มันเป็น new occurring ของการออกแบบของไทยหรือคนไทยเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับสิ่งที่เรากำลังจะทำต่อไปครับก็คือว่าตอนนี้เราพยายามที่จะช่วยสนับสนุนคณะกรรมการหลักในการจัดตั้งทักก้าขึ้นมาให้ได้เราเฝ้ารอที่จะเกิดพรบของทักก้านะครับเพื่อที่เราจะสามารถรับงบประมาณเองสามารถดำเนินการโครงการต่างๆได้เองนะครับตอนนี้ตัว Design Industry Steering Committee นะครับก็คืออนุกรรมการทางด้านอุตสาหกรรมออกแบบเนี่ยเราก็ทำงานอยู่ภายใต้ทักก้านะครับแต่เราก็มองว่าในอนาคตเนี่ยเราจะสร้างหน่วยงานหรือสร้างองค์กรขึ้นมาใหม่ที่เราเรียกว่า Thailand Designer and Architect Association นะฮะเราก็ตั้งชื่อว่าทดาเนี่ยนะครับเราคิดว่าหน่วยงานอันนี้หรือองค์กรนี้จะเป็นสมาคมที่ทำงานร่วมกับทุกๆสมาคมวิชาชีพไม่ว่าจะเป็นสมาคมสถาปนิกจะเป็นทีด้าจะเป็นสมาคมภูมิสถาปนิกทารานะครับหรือว่าสมาคมนักออกแบบอื่นๆนะฮะทุกสมาคมแล้วก็ให้เขามานั่งอยู่ในบอร์ดของสมาคมอันนี้ของทดานี้เพื่อจะได้ทำงานร่วมกันครับทำงานร่วมกันในการสร้างวิชาชีพขึ้นมาสร้างวิชาชีพอุตสาหกรรมออกแบบขึ้นมาทำงานโดยการรับงบประมาณจากทักก้านะครับแล้วก็ออกมากระจายให้กับสมาคมต่างๆในการทำงานใน entity นี้นะครับเราคิดว่าจะประกอบไปด้วยนะครับก็สมาคมสถาปนิกที่มีทั้งหมดนะครับ
สมาคมของนักออกแบบทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศไทยแล้วก็หน่วยงานหรือองค์กรอื่นๆที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานออกแบบเราตั้งใจที่เราจะเป็นบ้านหลังใหญ่ให้กับอุตสาหกรรมออกแบบเพื่อที่เราจะสามารถสร้างโครงการต่างๆในการสนับสนุนอุตสาหกรรมของเราได้อย่างเป็นอิสระนะครับในโครงการหนึ่งที่เราพยายามจะทำนะฮะก็คือโครงการที่เรียกว่า Bangkok Design Expo นะครับถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือเหมือนกับการทำ Expo งาน Expo เหมือน World Expo นะฮะแต่ขนาดเล็กกว่าเยอะเลยแล้วเรามองก็เห็นว่าเราสามารถจะทำในเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องดีไซน์โดยเฉพาะนะครับนะฮะเราตั้งชื่องานว่า The World Ends นะฮะหลายคนก็ตกใจนะว่าอันนี้มันจะเป็นวันสิ้นโลกหรือเปล่านะครับผมจะอธิบายให้ลงไปให้เข้าใจนะว่าแนวคิดของการจัดงานนี้คืออะไรนะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดเรามองไปถึงระบบหนึ่งนะครับเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงผมยกตัวอย่าง Thermodynamic Universe นะฮะก็คือพวกน้ำกลายเป็นไอหรือว่าของเหลวของแข็งกลายเป็นของเหลวการเปลี่ยนสถานะต่างๆเนี่ยมันจะมีสถานการณ์มีอยู่ในสถานะที่แตกต่างกันอันแรกก็คือในภาวะสมดุลที่เราเรียกว่า equilibrium นะครับแล้วเมื่อเราให้พลังงานมากเข้าไปเนี่ยมันก็จะเริ่มเป็น chaotic มันก็จะเริ่มอนุภาคต่างๆจะเริ่มปั่นป่วนนะครับแล้วไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจุดที่เราเรียกว่า age of chaos นะฮะแล้วก็จะไปถึงจุดที่เราเรียกว่า far from equilibrium คือผมคิดว่าสถานการณ์ของวงการออกแบบในโลกตอนนี้มันอยู่ในจุดที่เราเรียกว่า age of chaos นะครับแล้วก็กำลังจะถึงจุดที่เรียกว่า far from equilibrium สถานการณ์ที่น้ำกำลังจะระเหิดกลายเป็นไออันนี้เป็นจุดที่โมเลกุลของน้ำเนี่ยวุ่นวายที่สุดเราสนใจที่จุดนี้ฮะเราสนใจการเปลี่ยนแปลงที่จุดนี้เพราะว่ามันเป็นจุดที่ต่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันนี้คือคำว่า the world ends ในความหมายของเราคือจุดที่มันเปลี่ยนสถานะจากจุดหนึ่งไปเป็นจุดหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเกิด phase transition นะครับไปที่ new equilibrium มันก็คือผ่านไปสู่โลกใหม่ถ้าเราจินตนาการคือว่าโอเคถ้าเขาบอกว่า the world ends ถ้าในความหมายหนึ่งก็คือวันสิ้นโลกนะก็คือว่ามันเปลี่ยนจากสถานการณ์หนึ่งไปสถานการณ์หนึ่งการที่เราสำรวจในจุดที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้คือความสนใจของ the world ends นะครับหรือถ้าเรามองใน world ends ในแง่ของความหมายที่พูดถึงขอบนะฮะเราบอกว่ามันมีขนาดของความคิดขนาดขององค์กรขนาดของ entity อะไรบางอย่างเวลาที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่จะขยายเขตแดนออกไปนะครับมันจะเกิดที่ขอบก่อนแล้วตรงที่ขอบเนี่ยมันจะเป็น area หรือเป็นพื้นที่แห่งความปั่นป่วนสับสนโอลหม่านวุ่นวายนะครับเหมือนกับที่เราพูดถึงเรื่องของโมเลกุลของน้ำที่ขยายตัวเมื่อสักครู่นะครับแต่หลังจากผ่านจุดนั้นไปเนี่ย entity หรือ body เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นครับมันจะ expand ขึ้นเพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในวงการออกแบบเราสนใจตรงนั้นนี่คือ the world ends ในความหมายที่ว่ามันเป็นขอบของโลกนะฮะเป็นจุดที่การเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดขึ้นจุดที่ทุกอย่างมันกำลังจะขยายตัวนะครับจุดนั้นแหละที่เราสนใจเราอยากดูเราอยากทำให้เข้าใจ The World Ends ก็จึงจะเป็น Design Expo นะครับที่ไม่ใช่การที่มาออกร้านแสดงสินค้าปกติแต่เป็นการสร้าง transdisciplinary นะครับคือการมองให้มันทุกอย่างมันสับสนโอลหม่านปะปนกัน Architecture รวมกับศิลปะ Design Interior รวมกับProduct Design คือทุกอย่างมีความปะปนกันไปหมดนะครับมันจะมีไฮไลท์เนี่ย2-3 เรื่องในการเรื่องแรกก็คือเป็น Pavilion เหมือนกับ Pavilion Expo นะฮะแต่ลองนึกภาพว่าวันนี้มันอาจจะขนาดเล็กกว่านะครับแล้วก็มาจากเมืองไม่ได้มาจากประเทศหลายเมืองในโลกตอนนี้กำลังสนับสนุนหรือมีโปรแกรมในการสร้างให้เมืองของเขาเป็น Creative City บ้างละเป็น Design City บ้างละเราจะเชิญพวกเขามานะครับแล้วก็สร้าง Pavilion เพื่อโชว์เคสนะฮะโชว์ออฟกันว่าเมืองนี้มีดียังไงบ้างนะครับแล้วเราก็จะมีเรื่องของ Design Pavilion นะครับที่เป็นเรื่องของคนที่อยู่ในอินดัสทรีคนที่เป็นคนที่น่าสนใจนะฮะมาทำโชว์เคสเหมือนกันว่าเขามีไอเดียอะไรใหม่แต่เราเน้นนะฮะทุกคนต้องมาในวิธีที่มัน on the edge นะฮะคือมาในวิธีที่มันกำลังจะนำโลกเหล่านี้ไปสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีการสร้างโปรเจกต์ย่อยๆนะครับมีการพูดมีการให้รางวัลหลักๆก็คือว่าเราตั้งใจจะเชิญคนอย่างเควินเคลลี่นะฮะซึ่งเป็นคนที่คิดเรียกว่านิยามของคำว่า New Economy ขึ้นมาหรือว่าเขาเป็นบก.ของ Wired Magazine นะครับเราตั้งใจโชว์มาร์ค นิลสันมาซึ่งตอนนี้ทำงานกับจอห์นนี่ไอซ์นะครับแล้วก็ทำดีไซน์บริษัทชื่อ Love Form แล้วก็ทำงานกับ Open ทำงานกับ
ทาง OpenAI นะครับในการสร้างการเชื่อมโยงระหว่างการออกแบบกับAI นะครับอาจจะมี Design Market นะครับมี Business Matching นะครับมีฟอรัมนะครับที่เราพูดไปเมื่อกี้นะครับมีเวิร์กช็อปมี Academic Program ต่างๆนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันเป็นงานใหญ่มากนะครับเราพยายามจะให้งานนี้มันไปแมทช์กับมิลานดีไซน์วีคหรือเวนิสบินเนเล่นะฮะที่ทุกคนรู้จักกันดีแล้วก็คิดว่ามันเป็นไปได้ที่เราจะมีงานแบบนี้ในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงต่อไปในอนาคตการเปลี่ยนแปลงในโลกนี้ในโลกของดีไซน์ต่อไปนี้เราอยากให้มันเกิดขึ้นที่ The World Ends คนจากทั้งโลกมาคุยกันถึงการเปลี่ยนแปลงในวงการการออกแบบไปสู่ยุคต่อไปใน Expo อันนี้เพราะฉะนั้นนี่คือวิชั่นของเรานะครับในฐานะของอนุกรรมการนะครับทุกคนที่ทำงานร่วมกันครับเราอยากทำให้ The World Ends เนี้ยเป็นอนาคตแล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยนะครับแต่ในประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงในการออกแบบของโลกใบนี้ขอบคุณมากครับ